เกิดอะไรขึ้นกับพัทยานี่ขณะนี้เวลาบ่าย2:15แต่ดูบรรยากาศสิเหมือนกับ2 ทุ่มเลยอ่ะเกิดอะไรขึ้นฟ้าร้องลมแรงพายุกำลังจะมา